ตกอีกแล้วครับตกอีกแล้วเม็ดใหญ่ๆเลยนะครับรอกินข้าวนะครับฝนตกใส่พอดีเลยมาครับกินข้าวด้วยกันครับผัดกะเพราเนื้อนะครับฝนกำลังตกนะครับที่ทะเลครับอีกด้วยนี่ไม่ใส่หอยนะครับไม่ใส่หอยสั่งไข่ดาวไม่ได้นะครับเขาลืมไม่เป็นไรเช้านะครับบ่าย2 โมงกว่าแล้วนี่ตรงนี้จะเป็นหน้าบ้านอาจารย์หนูนะครับอาจารย์หนูศักยันต์กันภัยนะครับเนี่ยตรงที่มีธงชาตินะครับสำนักอาจารย์หนูครับฝนตกแล้วครับฝนตก